สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องคอร์ดอินดี้นะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่3นะครับในวิดีโอชุดสอน EA Basic นะครับหรือคอร์สตรงนี้นะครับ EA ตัวที่ครับM MQL4 EA Forex Basic คือคอร์สนี้นะครับผมก็คือคอร์สที่เราจะมาเขียน EA นะครับก็คือเป็นโปรแกรม AutoTrade นะครับส่วนใครที่จะมาคอร์สนี้เลยแนะนำนะครับอย่าพึ่งนะครับให้มาเรียนคอร์สนี้ก่อนนะครับสอน Forex เบื้องต้นด้วยเงิน300 บาทนะครับไม่งั้นคุณจะไม่มีพื้นฐานการเทรดนะครับเมื่อคุณเทรดไม่เป็นแล้วคุณจะเขียนโปรแกรมเป็นได้ยังไงนะครับผมโอเคเนาะวิดีโอที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้เรื่องของตัวแปรไปแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ววิดีโอนี้นะครับเราจะมาทำในเรื่องของขอบเขตของตัวก็มั่วมีบล็อกมีกล่องอยู่กล่องนึงนะครับนะครับ1ดีกว่าบล็อก1นี่คือบล็อก2บล็อก2นะครับนี่คือบล็อก2นะครับเลข2นะเนี่ยเลข2บล็อก2ขอบเขตของตัวแปรก็คือนะครับไอ้บล็อกนี่แหละคือขอบเขตของมันถ้ามั่วประกาศตัวแปร x ไว้ที่ตรงนี้นะครับตัวแปร x ก็จะสามารถใช้ได้เฉพาะในบล็อกนี้เท่านั้นนี่คือขอบเขตครับขอบเขตมันมีอยู่แค่นี้ถ้ามั่วประกาศตัวแปร y ไว้ที่บล็อกของ2ตัวแปร y ก็จะใช้ได้เฉพาะบล็อก2เท่านั้นหมายความว่าตัวแปร y จะไม่สามารถใช้ในบล็อก1นะครับแล้วก็ตัวแปร x จะไม่นะครับตัวแปร y จะไม่สามารถใช้ในบล็อก1นะครับไม่ได้และตัวแปร x ก็จะสามารถใช้ในบล็อก2ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นขอบเขตของใครของมันนะครับมันก็เหมือนกับเราสร้างเมธอดครับตัวแปรนี้เราประกาศใช้เฉพาะเมธอดที่1ก็ใช้ได้เฉพาะเมธอดที่1ตัวแปรนี้ใช้ได้เฉพาะประกาศที่เมธอดที่2ก็ใช้ได้เฉพาะเมธอดที่2ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่3นะครับส่วนว่าบล็อกนี้คือบล็อกที่3บล็อกใหญ่เลยถ้าเมื่อประกาศตัวแปร z นะครับตัวแปร z ไว้ที่ข้างนอกนะครับก็คือตัวใหญ่สุดแสดงว่าตัวแปร z เนี่ยจะสามารถใช้ได้ทั้งบล็อกที่1นะครับและสามารถใช้ได้ทั้งบล็อกที่2นะครับผมนะครับนี่แหละครับคือขอบเขตของมันนะครับขอบเขตของมันอย่างคร่าวๆนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราลองมาเขียนโปรแกรมกันดูนะครับผมเรามาเขียนตัวโปรแกรมกันดูเนาะแล้วก็มาที่ตรงนี้ใช่ไหมครับกดตรงนี้ก่อนเนาะแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับอันนี้คืองานเก่าของเราเนาะงานเก่าของเรานะครับเราไฟล์ใหม่เลยก็ได้ไฟล์ new นะครับ x เปิดตัวนี้อาจจะเป็น limit variable นะครับโมจะเขียนโปรแกรมไว้ที่โมประกาศตัวแปรดิมก่อนนะครับตัวทีไม่ใช่VB ไม่ใช่ฝั่ง VB ประกาศตัวแปร string นะครับ string เรื่องของตัวแปรเราเรียนแล้วเนาะ string s name เท่ากับ cost indie ครับไว้ที่ตรงนี้แปร string ที่มีการรับค่าเป็นข้อความ string ข้อที่เป็นตัวแปรชนิดข้อความมีการรับค่า cost indie นะครับและอีกตัวแปรหนึ่งโม่ประกาศstring s cost ไว้ที่ตรงนี้นะครับไว้ที่เมธอดนี้เท่ากับcost forex EA basic นะครับนี่ทีนี้เราลองเรียกใช้ตัวแปร s name ที่ตรงนี้ดูนะครับ s name เท่ากับ xxx ครับ
และประกาศตรงนี้นะครับเรียกใช้ตัวแปรs cos เท่ากับ y y y ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เปรียบเสมือนบล็อกที่1นะครับตรงนี้เปรียบเสมือนบล็อกที่2นะครับก็คือตามรูปนี้นะครับบล็อกที่1บล็อกที่2นะครับเห็นไหมทีนี้เราลองคอมไพล์ดูนะerror เห็นไหมครับมันบอกว่าบล็อกที่1บล็อกที่2นะครับบล็อกที่2บล็อกที่1นะครับไม่สามารถใช้ตัวแปรของบล็อกที่2ได้นะครับและบล็อกที่2ตัวนี้บล็อกที่2ตัวนี้นะครับไม่สามารถใช้ตัวแปรของบล็อกที่1ได้เห็นไหมครับมันเออร์เลอร์เลยเพราะขอบเขตของ sname เนี่ยมันใช้ได้เฉพาะบล็อกที่1เท่านั้นเพราะเราประกาศในนี้นะครับแล้วขอบเขตของ scos มันใช้ได้เฉพาะบล็อกที่2คือตรงนี้เท่านั้นนะครับส่วนเห็นไหมครับเหลือบล็อกที่3คือคมสุดใหญ่สุดทีนี้เมื่อประกาศตัวแปรไว้บนสุดนะครับก็คือไม่อยู่ในเมธอดไหนเลยนะครับอาจจะประกาศไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับข้างล่างก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับเป็น string s s อะไรดี s cos s name เช็คนะครับเท่ากับเด็กยิ้มนะครับแล้วปุ๊บตัวนี้มั่วคอมเมนต์ไว้นะครับคอมเมนต์ไว้นี้ลองเรียกใช้ตัวแปร s ยิ้มดูนะครับ s เช็คยิ้มเห็นไหมครับจะขึ้นแล้วเท่ากับไม่เอาใส่อันอื่นแล้วกันใส่เป็น x x x แทนนะครับกันเลย s check เท่ากับ y y y นะครับนี้ลองคอมไพล์ดูใหม่เห็นไหมครับไม่เออร์เลอร์นะครับไม่เออร์เลอร์สังเกตไหมว่านี่คือบล็อกที่3นะครับตรงเนี้ยบล็อกที่3จะไม่อยู่ในเมธอดไหนเลยนะครับจะอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างก็ได้นะครับอยู่ข้างบนข้างล่างขอเพียงไม่อยู่ในเมธอดไหนนะครับตามรูปที่มั่วได้อธิบายไว้แซดนะครับโอเคนะครับผมนี่แหละคือขอบเขตของตัวแปรแสดงว่าถ้าเราประกาศตัวแปรที่ไม่อยู่ในเมธอดไหนเลยเนี่ยทั้งหน้าเนี้ยจะสามารถใช้ตัวแปรนั้นได้ถ้าเราประกาศตัวแปรให้อยู่ในเฉพาะบล็อกที่1มันก็จะใช้ได้เฉพาะบล็อกที่1ประกาศตัวแปรให้อยู่ได้ใช้ได้เฉพาะบล็อกที่2นะครับอยู่ในบล็อกที่2มันก็จะใช้ได้เฉพาะในบล็อกที่2นะครับแต่ถ้าประกาศตัวแปรในบล็อกที่3อยู่ข้างนอกก็จะสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยโอเคนะครับผมน่าจะเข้าใจในเรื่องของขอบเขตของตัวแปรกันแล้วนะครับเดี๋ยววิดีโอต่อไปเรามาเจอกันต่อนะครับขอบคุณมากครับ